เคยมีคนกล่าวเอาไว้ว่าความตายอาจไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่งเพราะล่องรอยแห่งกรรมที่ได้ฝากเอาไว้มันจะยังคงติดตามจิตวิญญาณไปทุกภพทุกชาติเพื่อพิพากษาและนำทางสู่ภพภูมิใหม่ที่ตนเองเป็นผู้ลิขิตเอาไว้ด้วยมือของตนเองแสงอาทิตย์สุดท้ายถูกกลืนหายไปหลังเทือกเขาพนมดงรักที่นั่นมีเพียงเงาไม้ตะคุ่มที่ดูราวกับอสูรกายในความมืดกลิ่นดินปืนและกลิ่นไอชื้นของป่าชายแดนลอยคลุ้งไปทั่วที่นั่นมีหนุ่มเขมรหน้าตาเถื่อนหายใจหอบทีกำลังก้าวเดินด้วยความอ่อนล้าเป้าหมายของเขาคือหนีตายจากความผิดที่ตนได้ก่อเอาไว้ในฝั่งประเทศกัมพูชาอีกแค่นิดเดียวถ้าข้ามลำน้ำนี้ไปได้ทหารกัมพูชาก็จับข้าไม่ได้แล้วพลันสายตาของเขาก็ปะทะเข้ากับแสงสีส้มลำไรใต้ต้นไทรยักษ์เหม็นรีบย่อตัวลงตามสัญชาตญาณเขามองเห็นพระธุดงค์รูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิสงบอยู่ใต้กรดเก่าๆบรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดมีเพียงเสียงแตกปะทุจากไม้ฟืนที่ยังไม่แห้งดีดังแทรกมาเบาๆเท่านั้นดวงแข็งจริงๆเลยกูเดินป่ามาหลายวันดันมาเจอทางลาดข้ามแดนเอาตอนนี้ถ้าได้ชุดพระมาใส่พวกทหารหน้าโง่ฝั่งไทยคงกราบไหว้แทนที่จะจับข้าแน่ๆเหม็นรีบคว้าท่อนไม้ขนาดเหมาะมือแถวๆนั้นแล้วค่อยๆย่องไปด้านหลังของท่านเหมือนกับเสือกำลังจะขย่ำเหยื่อแต่ก่อนที่เหม็นจะเงื้อไม้ตีลงไปสุดแรงเสียงทุ้มนิ่งแต่เย็นเยียบกลับดังขึ้นท่ามกลางความสงัดหยุดเถิดโยมเหม็นมือของโยมเปื้อนเลือดมามากพอแล้วอย่าเอาผ้ากาสาวพักตร์อันบริสุทธิ์ไปแปดเปื้อนบาปใหม่ที่โยมกำลังจะก่อเลยมึงรู้ชื่อกูได้ยังไงแล้วรู้ได้ยังไงว่ากูกำลังจะทำอะไรพระธุดงค์ท่านมิได้ตอบคำถามนั้นแต่จิตของท่านกลับระลึกย้อนไปสู่ภพภูมิในอดีตชาติที่ไกลนานนับหลายร้อยชาติและในชาตินั้นท่านเคยตกอยู่ในอำนาจของน้ำเมาทุบตีทำร้ายมารดาเพียงเพื่อแย่งชิงเงินไปซื้อสุรามาปนเปื้อกิเลสแม้ในชาตินี้ท่านจะบรรลุถึงความดับแห่งทุกข์จนจิตบริสุทธิ์เหนืออาสวะกิเลสทั้งปวงแล้วแต่ผลของกรรมหนักนั้นยังคงต้องชดใช้ด้วยกายภาพภายนอกอยู่ดีซึ่งสำหรับท่านแล้วมันเป็นเพียงการคืนธาตุทั้งสี่กลับสู่โลกมิได้ระคายเคืองไปถึงจิตอันปล่อยวางแล้วของท่านเลยแม้แต่นิดเดียวกลัวจนไม่กล้าขยับไปไหนเลยหรือไงหรือกำลังคิดจะหนีกูบอกเอาไว้เลยนะมึงหนีไม่รอดหรอก อาตมาไม่หนีและไม่โกรธเคืองโยมหรอกแต่อยากจะเตือนเป็นครั้งสุดท้ายผ้าเหลืองพลางตัวได้เพียงกายแต่ใจที่ร้อนลุ่มด้วยบาปจะแผดเผาโยมไปตลอดชั่วกาลนานกูไอ้เหม็นไม่เคยเชื่อเรื่องเวรกรรมเว้ยชะตานี้กูเป็นผู้ลิขิตเองมาตั้งแต่เด็กแล้วกลับบ้านเก่าไปเถอะนะหลวงตาเสียงไม้กระทบเข้าที่ท้ายทอยอย่างจังร่างของพระอริยะสุดทวบลงกับพื้นดินไม่ไหวติงใดๆอีกส่วนไอ้เหม็นก็ไม่รอช้ามันลงมือจัดการเปลื้องจีวรจากร่างที่ไหลลมหายใจของท่านมาสวมใส่อย่างล้นลานแล้วก็ใช้มีดโกนในย่ามโกนผมและคิ้วจนเกลี้ยงเกลาเท่านี้กูก็รอดแล้วมึงมันซวยเองนะที่มาเจอไอ้โรคจิตอย่างกู ไอ้เหม็นจัดแจงจีวรให้เข้าที่เข้าทางก่อนจะถอนกรดออกไปดื้อๆแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่พรมแดนไทยในคราบของพระธุดงค์โดยหารู้ไม่ว่าผลของกรรมที่มันได้กระทำไปแล้วนั้นหนักหนาเกินกว่าที่อมนุษย์อย่างมันจะจินตนาการถึงท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าดิบชื้นมีทหารหนุ่มร่างกำยำเดินสเปสปะฝ่าดงน้ำมาด้วยความตึงเครียดเพราะเขาได้พลัดหลงกับทีมลาดตระเวนหลักมาร่วม3 ชั่วโมงแล้ว
แถมวิทยุสื่อสารก็ดันมาแบตหมดเกลี้ยงเสียอีกบ้าเอ้ยหลงทางได้ไงกันวะเนี่ยเสียชื่อทหารพรานหมดนี่ถ้าไม่รีบหาทางออกก่อนเช้ามีหวังได้อดตายในป่าแน่ๆทันใดนั้นหมูกล้าก็หันไปเห็นแสงไฟสีนวลจากเปลวเทียนเล่มเล็กสว่างวาบมาจากใต้ต้นไทรยักษ์ริมลำห้วยที่นั่นมีพระธุดงค์รูปหนึ่งกำลังนั่งสงบนิ่งอยู่บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดมีเพียงเสียงน้ำไหลเอื่อยๆเท่านั้นหมูกล้ารู้สึกเหมือนกับเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เขาจึงค่อยๆก้าวเข้าไปหาด้วยความนอบน้อมนมัสการครับหลวงพ่อผมพลัดหลงกับทีมมาครับพอจะบอกทางไปหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดได้ไหมครับเจริญพรโยมทหารอาตมาก็ธุดงค์หลงมาเหมือนกันนั่งพักผ่อนให้หายเหนื่อยก่อนเถิดเดี๋ยวเรามาช่วยหาทางออกกันแล้วนี่กินอะไรมาหรือยังในย่ามของอาตมาพอดีมีอาหารแห้งอยู่ขอบคุณมากครับหลวงพ่อผมไม่ได้กินอะไรมาหลายชั่วโมงแล้วแต่ทันทีที่หมูกล้าสุดลงนั่งไอ้เมนที่ซ่อนมีดไว้ใต้จีวรก็อาศัยจังหวะที่ทหารหนุ่มลดการป้องกันตัวลงตวัดมีดเข้าที่ลำคอของหมูกล้าอย่างรวดเร็วและอำมหิตหมูกล้าร้องอุทานออกมาด้วยความช็อกและเจ็บปวดจนร่างกายนิ่งงันไปชั่วขณะหลวงพ่อทำไมโง่จริงๆแค่ห่มเหลืองก็ยอมให้กูเชื่อถึงคอสะใจจริงโว้ยได้ข้าทหารไทยถวายเสด็จพ่อกู ในวินาทีที่ความตายคลืบคลานเข้ามาจิตสุดท้ายของหมูกล้ากลับไม่ได้เต็มไปด้วยความกลัวแต่เขากลับรู้สึกถึงความภาคภูมิใจที่ได้รับใช้ชาติจนวินาทีสุดท้ายแต่ทว่าความภูมิใจนั้นกลับซ้อนทับไปด้วยแรงพยาบาทที่ร้อนดังไฟเมื่อเห็นไอ้เหมนชั่วในคราบนักบุญกำลังจะเดินลอยนวลไปยังผืนแผ่นดินเกิดของตนไอ้ชาติชั่วสันดานคแมร์กูจะปกป้องแผ่นดินนี้และกูจะไม่ยอมให้มึงมีที่ยืนบนแผ่นดินที่กูตายแม้ลมหายใจจะดับสิ้นไปแล้วแต่ดวงตาของร่างที่ไร้วิญญาณยังคงเบิกโพลงจ้องเขม็งไปยังแผ่นหลังของไอ้เหมนที่ก้าวออกไปในความมืดแรงอาฆาตนั้นรุนแรงจนป่าที่เคยเงียบสงัดกลับมีสายลมกันโชกผ่านต้นไทรใหญ่อย่างบ้าคลั่งแล้วกับพื้นป่ากำลังตอบรับการอุบัติขึ้นของวิญญาณอาฆาตแค้นสายหมอกโรยตัวหนาเหนือชายป่าไอเมนในคราบพระธุดงค์กำลังเดินเท้าเข้ามาอย่างย่ามใจทันใดนั้นมันก็ได้กลิ่นหอมประหลาดคล้ายกับกลิ่นดอกแก้วป่าลอยมาตามลมกลิ่นนี้มันกลิ่นผู้หญิงนี่วะข้าจำได้ดีเชียวละ ไอเมนมั่นใจนักหนาว่านี่คือกลิ่นสาบสาวเพราะนอกจากสันดานโจรปล้นฆ่าเรื่องลาคีข่มเหงสตรีนั้นมันก็เชี่ยวชาญไม่เป็นสองรองใครมันเริ่มสูดดมกลิ่นที่ล่องลอยมาตามลมค่อยๆแกะรอยตามไปอย่างย่ามใจแล้วกับสุนัขล่าเนื้อที่กำลังตามกลิ่นเหยื่อจนกระทั่งสายตาของมันปะทะเข้ากับเจ้าของกลิ่นหอมหวนนั้นเธอเป็นสาวร่างละหงผิวขาวผ่องราวกับแสงจันทร์นวลนุ่งผ้าสิ้นลายพื้นเมืองงดงามกำลังก้มเก็บสมุนไพรอยู่แต่งตัวแบบนี้สาวเรานี่วะมาทำอะไรกลางป่าลึกดึกสงัดแบบนี้วะเนี่ยแต่ก็เอาเถอะถือซะว่าเป็นโชคชั้นที่สองของกูก็แล้วกันแล้วไอ้เหมนมันก็แซงทำเป็นเดินเข้าไปหาด้วยท่าทีสงบระงับเจริญพรเถิดสีกาหลงทางมาหรืออย่างใดหญิงสาวเงยหน้าขึ้นและทันทีที่เห็นไอ้เหมนในคราบของพระธุดงค์เธอก็สุดกายลงยกมือไหว้ตามสัญชาตญาณนมัสการเจ้าค่ะหนูมาเก็บสมุนไพรอีกประเดี๋ยวก็จะกลับแล้วเจ้าค่ะสีกาป่านี้มันอันตรายนักนี่ก็ดึกมากแล้วอาตมาเกรงว่าสีกาจะกลายเป็นอาหารของเสือไปเสียก่อนมาเถิดมาพักใต้ร่มไม้นี่ก่อนเดี๋ยวอาตมาจะคอยคุ้มครองให้เอง
สาวเราทำท่าทีลังเลเล็กน้อยแต่ก็ยอมเชื่อคำไอ้เหมนเพราะเห็นว่าเป็นพระธุดงค์ผู้เปี่ยมไปด้วยบารมีแล้วทั้งสองก็นั่งลงพร้อมกับก่อกองไฟเล็กๆขึ้นมาเพื่อพัดไล่ความหนาวจากป่าดงดิบลึกสีกาอย่าไปนั่งไกลนักสิเข้ามาใกล้ๆอาตมานี่แต่มันจะเหมาะหรือเจ้าคะเหมาะสิเหมาะมากอาตมาจะได้สูตรกลิ่นหอมนี้ได้ลึกยิ่งขึ้นไอ้เหมนไม่พูดเปล่าแต่มันกลับแสดงสีหน้ากระหายในความใคร่ออกมาพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าไปเต็มปอดแต่คราวนี้มันกลับไม่ได้กลิ่นหอมดังเดิมแต่กลับกลายเป็นกลิ่นเน่าของซากศพแทนอุ๊บทำไมร่างกายของสีกาถึงได้เหม็นเพียงนี้สาวลาวค่อยๆหันหน้ามามองไอ้เหมนแล้วก็เอ่ยออกมาเสียงแผ่วเบาแต่ทว่ากลับเย็นเยือกก็ต้องเหม็นเป็นธรรมดาสิคะเพราะว่ากูตายไปแล้วนี่ ทันใดนั้นร่างของสาวลาวก็กลับกลายมาเป็นร่างของหมูกล้าที่ตอนนี้กำลังจ้องเขม็งมาที่ไอ้เหมนด้วยแววตาอาฆาตแค้นขาวโพลนผีทหารไทยไอ้เหมนพยายามคลานหนีด้วยความกลัวตั้งแต่เกิดมามันไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนจนมันหลงคิดไปว่าเรื่องผีสางไม่มีอยู่จริงแต่แล้วจู่ๆร่างของมันก็ถูกกระชากลอยคว้างขึ้นเหนือพื้นดินราวกับมีหัตถ์มัจจุราชที่มองไม่เห็นบีบเค้นเข้ามาที่ลำคออย่างรุนแรงมันดิ้นทุรนทุรายพยายามอ้าปากไขว่คว้าหาอากาศแต่ปอดของมันกลับตีบตันจนไร้ทางหายใจความตายค่อยๆคลืบคลานเข้ามาพร้อมกับความมืดมิดที่มันเป็นคนเลือกเองตายเป็นปุ๋ยในป่าเหมือนเพื่อนๆของมึงเถอะไอ้เหมนโสโครกเสียงอึกอักขาดหายไปแทนที่ด้วยเสียงกระดูกลั่นเปรี้ยราวกับท่อนฟืนหักร่างของมันกระตุกเกร็งก่อนจะนิ่งงันดุจท่อนไม้สิ้นลมหายใจไปทั้งที่ยังห่มผ้าเหลืองจบสิ้นตำนานแห่งมหาโจรพนมดงรักที่คิดจะลุกล้ำเข้ามายังผืนแผ่นดินไทยแต่เรื่องราวฉะไหนเลยจะจบง่ายได้เพียงนี้เพราะกรรมที่มันได้ทำเอาไว้ช่างหนักหนานักหลังจากภาพทั้งหมดดับวูบลงจู่ๆมันก็รู้สึกร้อนลุ่มจนทนไม่ได้ต้องลืมตาขึ้นมาอีกครั้งกูยังไม่ตายหรือวะ ดวงแข็งจริงๆด้วยว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนกันวะไอ้เหมนหันมามองรอบๆกายก็รู้สึกใจหายวาบเพราะรอบๆตัวมันนั้นกลับมีเปลวไฟร้อนแรงลุกไหม้อยู่รอบกายไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็ล้วนแล้วแต่มีเปลวไฟทั้งสิ้นแต่แล้วจู่ๆที่ด้านหลังของมันก็มีร่างดำทะมึนกำยำโผล่ขึ้นมาในมือของร่างนั้นถือค้อนปอนขนาดใหญ่เอาไว้แล้วร่างนั้นก็ลงมือทุบที่หัวของไอ้เหมนเต็มแรงเสียงกะโหลกถูกบดละเอียดดังก้องกังวานไอ้เหมนสุดลงไปทันทีแต่ไม่นานมันก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งอะไรกันหัวข้าปวดเหลือเกินมีข้าตายไปแล้วทำไมถึงฟื้นขึ้นมาได้วะเนี่ยทันใดนั้นก็มีเสียงดังก้องกังวานออกมาจากชายร่างดำนั้น มึงยังไม่รู้ตัวอีกหรือนี่นะคือนรกขุมสุดท้ายสำหรับสัตว์นรกเดรัจฉานอย่างมึงจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างทุกข์ทรมานท่ามกลางเพลิงนรกโลกันทุกกะโหลกซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างนี้ไปชั่วนิรันดร์ส่วนบทลงโทษของมึงน่ะเหรอก็แค่เราเสียสงไขยแสนมหากัปเท่านั้นเอง เคยมีคนกล่าวเอาไว้ว่าความตายอาจไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่งเพราะล่องรอยแห่งกรรมที่ได้ฝากเอาไว้มันจะยังคงติดตามจิตวิญญาณไปทุกภพทุกชาติเพื่อพิพากษาและนำทางสู่ภพภูมิใหม่ที่ตนเองเป็นผู้ลิขิตเอาไว้ด้วยมือของตนเอง